สวัสดีค่ะ LJ นะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามรับชมในทุกๆครั้งเลยค่ะ ครั้งนี้นะคะจะขอแนะนำ Birds and Bees Resort ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าข้างในโรงแรมจะเป็นยังไงบ้าง ที่จอดรถอยู่กลางแจ้งเท่านั้นค่ะ จอดรถได้ประมาณ 50 คันค่ะ มีเปิดเพลงในล็อบบี้ค่ะ บอกว่าเป็น private ค่ะ ก็เลยถ่ายจากด้านนอก นี่คือมุมมองจากด้านบนค่ะ มีสระว่ายน้ำอีกสระหนึ่งค่ะ อยู่ใกล้ชายหาดมากกว่า กว้างขวางค่ะ ลมแรงค่ะจะมีคลื่นห้องของเราอยู่ชั้นบนขึ้นบันไดไปค่ะ
ประเภทของห้องนะคะเป็นประเภท Sky Room ค่ะเป็นห้องไม้สวยๆค่ะสำหรับมินิบาร์ก็จะมีชาร์จเพิ่มค่ะจากุซซี่ดีมากค่ะอาหารเช้าเสิร์ฟที่ร้านอาหารค่ะซึ่งก็เป็นร้านอาหารที่มีอยู่ในกรุงเทพด้วยค่ะห้อง200เป็นยังไงกันบ้างคะการได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติก็สดชื่นจริงๆค่ะแนะนำสำหรับครอบครัวแล้วก็คู่รักค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย